เพราะสำหรับผมคือมันคืออะไรก็ไม่รู้ได้เยอะแยะไม่ใช่มันคืออะไรก็ได้ในโลกนี้ไม่ใช่แต่ว่าความหมายของชาติหรือมันคืออะไรเนี่ยสามารถเป็นได้หลายอย่างแทนที่จะต้องหาคำตอบเดียวเนี่ยเราสนใจในแง่อีกแง่นึงได้ไหมว่าไอ้คำตอบที่มีต่างๆกันไม่ต้องพยายามทำให้เหลือหนึ่งนะฮะมันสะท้อนอะไรเราคิดอะไรอยู่กับชาติแล้วปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละปล่อยให้ความหมายของชาติมีหลายๆแบบคือเราพยายามไปให้เหลือหนึ่งพยายามบอกทุกคนว่าต้องคิดให้ตรงกันเนี่ยผมว่านั้นไม่มีทางสำเร็จคำตอบจะมีประมาณตีว่าสมมติ5อย่างนะมันไม่ถึงขนาดอินฟินิตี้ก็4-5 อย่างนี่แหละหลักๆนี่นะแต่คุณทำให้เหลือหนึ่งไม่ได้งั้นก็อยู่กับมันสิอยู่กับมัน4-5 อย่างนี่แหละ